3 สัญญาณเตือนว่าคุณนั้นต้องเปลี่ยนกระจกใหม่แล้วถ้าไม่เปลี่ยนอันตรายถึงชีวิตมีอะไรบ้างตามกันมาดูเลย 1. มีรอยร้าวเส้นยาวเกิน3เซนติเมตร 2. มีรอยแตกเป็นจุดเล็กๆและ 3. ค่ะมีน้ำรั่วซึมผ่านกระจกของเราซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะพบเจอ3สัญญาณเตือนนี้ให้มาติดต่อเราเพื่อดำเนินการแก้ไขให้โดยด่วนนะคะเพื่อทำให้ไม่เกิดการเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของเพื่อนนั่นเองค่ะและเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจเปลี่ยนกระจกรถยนต์สามารถติดต่อเราได้เลยนะคะที่ UDA ทุกสาขาเราพร้อมดูแลค่ะ